Now we should continue our Dhamma talk. ต่อไปนี้จะเป็นการบรรยายธรรมะสืบต่อไป Today is the second day of our meditation retreat. วันนี้เป็นวันที่สองของการปฏิบัติธรรม 20th February 1994. วันที่20กุมภาพันธ์2537 We will continue our Dhamma talk on the practical exercise on Vipassana meditation. วันนี้จะบรรยายถึงวิธีการหลักการปฏิบัติวิปัสสนา Yesterday we have explained you how to practice Vipassana meditation briefly. เมื่อวานนี้พระคุณท่านได้อธิบายวิธีการปฏิบัติวิปัสสนาแบบย่อๆไปแล้ว But I had explained you the meaning of the word vipassana, I think. พระคุณท่านคิดว่าได้อธิบายคำว่าวิปัสสนาแปลว่าอะไรไปแล้ว Vipassana means realization of the impermanent, suffering, impersonal nature of a body-mind process. วิปัสสนาแปลว่าเข้าใจรู้แจ้งเห็นตามความเป็นจริงของอนิจจังทุกขังอนัตตาคือทุกข์คือความไม่เที่ยงทุกข์และอนัตตาคือไม่ใช่เราเขาสัตว์และบุคคลของกายและใจทั้งหมด Therefore, Vipassana meditator must not be content with just deep concentration. เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมไม่ควรไปยึดติดอยู่แต่เพียงสภาวะของอำนาจสมาธิเท่านั้น If Vipassana meditator is content with just deep concentration, then he cannot attain any of enlightenment. ถ้าท่านไปยึดติดอยู่กับสภาวะกุศลสมถะที่เป็นสมาธิที่ดิ่งลึกท่านก็จะไม่สามารถที่จะเข้าไปสู่ทางปัญญาได้เพื่อหลุดพ้นจากกองทุกข์ So you should keep in your mind that we must realize impermanent suffering and impersonal nature of bodily and mental phenomena. ท่านจะต้องจำไว้เสมอว่าปฏิบัตินี้เพื่อเข้าใจถึงความไม่เที่ยงทุกข์และอนัตตาคือไม่มีเราเขาสัตว์และบุคคลคืออนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเองจุดประสงค์ของวิปัสสนา So to realize these three characteristics, your practice should be systematic and methodical. ดังนั้นเองการปฏิบัติวิปัสสนาที่จะให้ถูกต้องจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีระบบระเบียบวิธีการที่ถูกต้อง Only systematic and methodical practice leads meditator to the cessation of suffering through realization of these three characteristics. ดังนั้นเองจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีระบบวิธีการที่ดีและถูกต้องในการปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าใจ3ลักษณะและเพื่อการดับทุกข์ So you should be patient with everything and you should be persevering. ท่านจะต้องมีความอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นและมีความพยายามไม่ลดละ
ภาคเพียรต่อไป And the beginning of the practice meditators naturally feels tired. โดยเป็นธรรมชาตินั้นผู้ปฏิบัติธรรมในเบื้องต้นจะมีอาการเหนื่อยอ่อนล้าเพลียเป็นธรรมดา But he should not keep in his mind that I am feeling tired. แต่ท่านไม่ควรมีความคิดว่าฉันเหนื่อยเพลียอ่อนล้า Tiredness can be overcome by observing it as it really occurs. อาการเหนื่อยเพลียเมื่อยล้านั้นจะผ่านอุปสรรคไปได้โดยการมีสติกำหนดตามรู้อาการตามความเป็นจริงนั้นๆ So you should keep in your mind that meditators in the time of the Buddhas strive more than we are now. ผู้ปฏิบัติธรรมในสมัยพระพุทธองค์นั้นได้มีความภาคเพียรแกร่กล้ามากกว่าคนสมัยนี้อย่างมาก They did not feel tired. They did not feel tired. ผู้ปฏิบัติธรรมในสมัยพุทธกาลนั้นไม่รู้สึกเหนื่อย Following their path, we also do not feel tired. ถ้าเราปฏิบัติตามเส้นทางเราก็ไม่มีความรู้สึกว่าเหนื่อย After 4 or 5 days meditation, you will be all right. อีก 4-5 วันข้างหน้าท่านก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างไม่มีอะไรจะสบายขึ้น Do not be reluctant to proceed with your practice. อย่าหย่อนนะฮะในการปฏิบัติต่อเนื่องต่อไป The more effort you put in the practice, the more benefit you get out of the meditation. ยิ่งมีวิริยะความเพียรมากขึ้นมากขึ้นท่านก็จะได้รับประโยชน์มากขึ้นมากขึ้น But the practice should be systematic and methodical. ดังนั้นจึงจะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการปฏิบัติที่ถูกต้องมีระบบระเบียบที่ดีและถูกต้อง As to sitting meditation, you should not sit leaning against anything, any pole or any wall or any back of a chair. ในการนั่งวิปัสสนาท่านไม่ควรที่จะพิงฝาผนังหรือสิ่งใดๆหรือเก้าอี้สรุปคือห้ามพิง If you sit leaning against anything, your effort becomes weak. ถ้าท่านพิงสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะทำให้วิริยะความเพียรท่านหย่อน When the effort becomes weak, your great friends comes to you to greet you. ถ้าวิริยะของท่านหย่อนยานหย่อนอ่อนแรงจะมีเพื่อนรักมาเยี่ยมท่าน Do you know who is your great friend? ท่านรู้ไหมว่าเพื่อนรักของท่านคือใคร I think you know. พระคุณท่านบอกว่าหวังว่าผู้ปฏิบัติท่าน ทุกท่านในที่นี้คงจะทราบดี Who is your great friend? นี่คือคำถามว่าเพื่อนรักของท่านคือใครกันแน่มีใครยกมือตอบสักคนได้ไหมครับ That is sloth and torpor. คำตอบคือง่วงเหงาหาวนอน We call it Tina Mida. พระคุณท่านเรียกว่าทีนมิทะ Tina Mida, sloth and torpor, or mental sluggishness or sleepiness is the great friend of meditators. ทีนมิทะคือความง่วงเหงาหาวนอนนั้นเป็นเพื่อนรักของผู้ปฏิบัติธรรม
So when a meditator lean against anything, then his effort becomes weak and sleepiness will come to him. ถ้าท่านพักพิงวิริยะของท่านจะอ่อนนะฮะแล้วก็เจอความง่วงเหงาหานอนจะเข้ามาหาท่าน When he feels sleepy, he imitates the manner of a lizard. I don't understand a lizard. Lizard. ก็ถ้าท่านปล่อยความง่วงเข้านะฮะก็จะเสมือนจิ้งจก lizard that crawl on the floor. Yes, it is stay on the tree and crawling on the trunk of the tree and the branch of the tree. You know, lizard. When he is happy, he is nodding. ถ้าเขามีความสุขเขาก็จะคือนอนกลน You know, the lizard. Yes, you are. You are the high-ranking dignitary who lives in the city, so you do not know what a lizard is. เดี๋ยวนะเมื่อท่านอยู่เมืองกรุงมากจนไม่ทราบว่าจิ้งจกนั่นคืออะไร When lizard is happy, then he nodded like this. When he's not happy, when he nod like this. เหมือนจิ้งจกจะก็คือแค่ว่าจะอ้าปากหรือกระดิก You may know the Mahosada Jataka. Mahosana Jataka. The story of a Mahosada who is a bodhisattva, who was a bodhisattva. คือเป็นพระโพธิสัตว์รูปหนึ่งนะครับ One day Mahosada went to a garden. วันหนึ่งโมโหสตะนั้นไปที่สวน When he reached the gate, there was a lizard on the gate. เมื่อโมโหสตะนั้นเข้าไปใกล้ชิดบริเวณคือประตูนะฮะประตูทางเข้าก็ไปเห็นจิ้งจกตัวหนึ่ง So he put on the neck of the lizard a piece of coins. ก็ผู้ชายคนนี้โมโหสตะนั้นก็เอาเหรียญไปวางไว้บนจิ้งจก When he went to the garden next time, he stopped at the gate and looked at the lizard. แล้วต่อมาคนนั้นก็ไปที่เดิมอีกนะฮะแล้วก็ไปดูจิ้งจกตัวนั้นอีก Then the lizard was very much pleased with his coin on his neck. รู้สึกว่าจิ้งจกมีความพอใจซึ่งเหรียญที่ไปห้อยบนคอของจิ้งจก So he nodded to the Mahosada. ก็เขารู้สึกว่าคลางไปที่โมโหสตะ And I think you know what lizard is. ท่านคงจะรู้ว่าจิ้งจกคืออะไรกิ้งก่าใช่ไหมไอ้ลอง translate กิ้งก่านะฮะ Yes, he is a city dweller, so he doesn't know lizard. ผมกิ้งก่านะฮะInda. กิ้งก่าผมไปไทย Inda. กิ้งก่า Inda. กิ้งก่า Inda. กิ้งก่า Yes. So if a meditator sit leaning against anything, then he will be a lizard. ถ้าผู้ปฏิบัติธรรมคือไปพิง You know, กำแพงหรือข้างๆนะอุปมาเหมือนกิ้งก่า he will imitate the lizard and nodding. ก็เหมือนกับก๊อปปี้นะคือไปทำตามกิ้งก่านั้น So leaning against anything, it's not systematic sitting.
ในการพักพิงผนังนั้นเป็นระบบที่ไม่ดี Sleepiness, sloth and torpor is one of the enemies of a meditator. การง่วงเหงาหาวนอนนั้นเป็นศัตรูอันหนึ่งของผู้ปฏิบัติธรรม So they are called the soldiers of Mara. นี่คือมารทหารมาร Yes, sleepiness, sloth and torpor is the soldier of Mara. ก็คือเป็นมารที่เป็นทหาร So he sent his soldiers to meditators who is sitting leaning against anything. Can you start again, sir? That Mara sent his soldiers to a meditator who is sitting leaning against any wall or any pole or on the back of the chair. ก็มารตัวนั้นส่งทหารไปเล่นงานคนนั้นที่นั่งพิงกำแพงหรือผนัง And this morning, I saw a meditator sitting on the chair, leaning against the back of the chair, and he was attacked by the soldier of Mara. เมื่อเช้านี้พระคุณท่านเห็นผู้หญิงคนหนึ่งก็คือนั่งปฏิบัติธรรมแล้วก็พิงเก้าอี้และอยู่ในลักษณะคือโดนมารทหารบุก So do not let yourself be the victim of Mara. อย่าให้มารนั้นเข้ามาที่ท่านก็คืออย่าไปพิงนะ Do not sit leaning against any wall or pole or the back of the chair. ไม่ควรพิงเก้าอี้ผนังหรือสิ่งต่างๆใดๆทั้งสิ้น It's not the right way to lead you nibbana. นั่นไม่ใช่เส้นทางไปสู่มรรคผลนิพพาน Then when you feel any physical discomfort such as pain, stiffening, itching, numbness and so on, you should put more effort in the noting, being aware of this physical discomfort very attentively. เมื่อท่านมีความรู้สึกว่าร่างกายของท่านปวดเมื่อยล้าชาและไม่มีความสุขสบายท่านควรจะใช้วิริยะเพิ่มขึ้นมีความเพียรเพิ่มขึ้นในการกำหนดและรู้อาการอย่างตั้งอกตั้งใจสนใจและอย่างมีพลังลงไป The Buddha said, strenuous effort is the way to get rid of all kinds of physical discomfort. พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ว่าวิริยะอันแกร่กล้านั้นจะทำให้ท่านพาอุปสรรคจากร่างกายที่ท่านมีความไม่สุขสบายเช่นปวดเมื่อยคันต่างๆได้ถ้าท่านใส่วิริยะอย่างแกร่กล้าลงไป The more painful you are, the more strenuous effort you put. ไม่ว่าเจ็บจะยิ่งมากขึ้นพลังของความแก่กล้าของวิริยะนั้นก็จะต้องแรงตามไปแก่กล้าขึ้นเรื่อยๆ But you need great patience with the painful sensation. ท่านจะต้องมีขันติอย่างอดทนอย่างมากในการอดทนอาการเวทนาเจ็บต่างๆเหล่านั้นต้องมีขันติอดทน Strenuous effort, perseverance, and patience are the greatest qualities of a successful meditator. สิ่งที่สำคัญในการปฏิบัติธรรมมี3ชนิดที่ควรจำวิริยะอย่างแกร่กล้า
และความอุตสาหะภาคเพียรไม่ลดละอย่างเหนียวแน่นและขันตินะคือความอดทนไม่ทิ้งง่ายๆคือมีความอดทนต่อไป So you should not change your position, or you should not have any tendency or desire to change position when you feel painful sensation. ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านมีเวทนาเจ็บทุกข์ท่านไม่ควรเคลื่อนย้ายเปลี่ยนย้ายขยับร่างกายของท่าน You should be patient with the pain and observe it until you realize it in its true nature. ท่านจะต้องมีขันติความอดทนในการมีสติกำหนดตามรู้อาการเจ็บต่างๆให้ถึงที่สุดจนกว่ามันจะหายนะครับ If you can sit, say, 1 hour without changing position, you are hopeful to attain enlightenment. ถ้าท่านนั่งอย่างนิ่งสงบไม่ขยับ1 ชั่วโมงท่านมีโอกาสที่จะได้เข้าสู่มรรคผลนิพพาน If you change your position often, your concentration becomes weak. Then you are hopeless to attain any enlightenment. ถ้าท่านเปลี่ยนบ่อยๆเคลื่อนย้ายร่างกายของท่านบ่อยๆจะทำให้ท่านไม่มีสมาธิและจะทำให้ท่านไม่มีโอกาสที่จะเข้าสู่สภาวะธรรมชั้นสูงหรือมรรคผลนิพพานได้ So you should sit like a statue. ท่านควรจะนั่งเหมือนพระพุทธรูป without any movement or without shaking, without trembling. ปราศจากร่างกายเคลื่อนไปเคลื่อนมาหรือขยับ Without changing position in any way. ไม่เปลี่ยนขยับใดๆทั้งสิ้นในร่างกายของท่าน Then you need perseverance and patience in this case. ในกรณีนี้ท่านจำเป็นต้องมีความภาคเพียรอุตสาหะยังไม่ลดละและมีขันติอดทนในการที่ไม่ขยับกระเยื่อน If you do not change your position, your concentration becomes deeper and deeper. ถ้าท่านไม่ขยับเลยสมาธิท่านของท่านนั้นก็จะแก่กล้าขึ้นแก่กล้าขึ้นแก่กล้าขึ้นเรื่อยๆSo do not change your position in a sitting. โปรดอย่าได้ขยับขยื่นเลยขณะที่ท่านนั่งวิปัสสนา There are few meditators, maybe a couple of meditators, who open their eyes while sitting. ในขณะที่บางท่านนะฮะจำนวนน้อยหรือจำนวนหนึ่งนั่งวิปัสสนาได้มีการลืมตาเกิดขึ้น Once you open your eyes, your concentration breaks. ทุกครั้งที่ท่านลืมตาสมาธิของท่านก็แตกสลายไปเสียหายไป You must not open your eyes even once in a sitting. ท่านไม่ควรจะลืมตาคือต้องไม่ลืมตาเลยในการนั่งของแต่ละครั้ง If you open your eyes while sitting, you are not practicing vipassana meditation, but you are practicing Zen meditation. ถ้าท่านลืมตาขณะปฏิบัติธรรมแสดงว่าท่านไม่ได้ปฏิบัติวิปัสสนาแต่ท่านได้ไปปฏิบัติเซนคือทางมหายานมากกว่า Zen meditators, when they practice zazen here means meditation. Zazen, they have to open their eyes. ในหลักการปฏิบัติธรรมของสายซาเซนนะฮะผู้ปฏิบัติธรรมจะลืมตาซาเซนในที่นี้แปลว่าผู้ปฏิบัติธรรม With the eye open, if you sit for meditation, you can't concentrate very well. ในการปฏิบัติธรรมและลืมตานั้นท่านจะ
ไม่ได้สมาธิดีเท่าที่ควร When I was in Japan 1983, I asked a Japanese Zen monk, why do they open their eyes while sitting for meditation? พระคุณท่านนั้นเคยไปประเทศญี่ปุ่นและไปที่วัดที่นั่นพระคุณท่านได้ถามอาจารย์ในประเทศญี่ปุ่นว่าทำไมผู้ปฏิบัติธรรมถึงต้องลืมตา Then he said they have a good reason for opening their eyes while sitting. เขามีเหตุผลดีเพียงพอที่จะตอบว่าทำไมถึงนั่งแล้วต้องลืมตา The reason is not to feel sleepy. เหตุผลก็คือการลืมตานั้นจะได้ไม่มีการง่วงเหงาหาวนอน But sometimes some of us Zen monks close their eye and feel sleepy. ผู้ปฏิบัติธรรมเซนของประเทศญี่ปุ่นนั้นบางครั้งหลับตาและต่อมาก็เกิดความง่วงเหงาหาวนอน Then one of the monk who is a supervising meditators holding a very good stick and strike that meditator who is snoring and sleepy. เพราะฉะนั้นจะมีพระอยู่องค์หนึ่งในวัดญี่ปุ่นก็เหมือนซูเปอร์ไวเซอร์คือหัวหน้านะฮะหรือคนสอนจะถือไม้นะฮะแล้วก็เข้าไปตีคนที่กำลังคือกลนง่วงนอน The length of the stick is about 3 feet. ไม้ที่ตีนั้นยาวประมาณ3 ฟีต The width is about 3 inches. ความกว้างประมาณ3 the wide 3 inches. Please think about that stick. When a person strikes with this stick, how he felt it. ท่านลองจินตนาการนึกภาพดูถ้ามีใครเอาไม้ไปตีท่านขณะที่ท่านง่วงนอนท่านจะมีความรู้สึกอย่างไร That is the best way of getting rid of sleepiness. นั่นคือวิธีหนึ่งเป็นวิธีที่ดีในการแก้ไขความง่วงเหงาหาวนอน If you open your eyes while sitting, I will use that technique. ถ้าเกิดง่วงเหงาหาวนอนก็ใช้เทคนิคนั้นคือลืมตา Is it good? อันนั้นดีไหมครับ Yes. With the eye open, sitting is not systematic and methodical. So you must not do that. คือยังไงก็ตามนะฮะก็ไม่ควรจะลืมตาเพราะไม่ใช่ระบบวิธีการที่ดีในการปฏิบัติธรรม In the walking, in the sitting, some of the meditators sit with the back, with their body sinking. บางคนในการนั่งนั้นหลังเกิดมีการหดหู่คืองอหย่อนลง When you sit for meditation, your body must be kept straight. ในการนั่งวิปัสสนานั้นร่างกายของท่านต้องตรงผงาดขึ้นมาตรงนะสรุปหลังตรง The neck and the head also must be kept straight. คอบริเวณคอนะหน้าควรอยู่ในลักษณะตรง If the body gradually bends forward, then you should straighten it up mindfully. ขณะที่หลังของท่านงอไปข้างหน้าท่านควรมีสติกำหนดยืดหนอนั้นมีสติตามรู้ในการยืดให้หลังตรงขึ้นมา In the walking meditation, you must not, your stepping should be natural and normal. ในการเดินจงกรมนั้นในการย่างท่านควรจะย่างแบบธรรมชาติ You must not lift the foot too high. ท่านไม่ควรยกส้นเท้าของท่านนั้นสูงเกินไป
Your stepping should be natural. การเคลื่อนไหวต้องเป็นไปอย่างธรรมชาติ If the foot is lifted naturally, you are able to observe the movement of the foot. ถ้าท่านยกเท้าของท่านขึ้นอย่างธรรมชาติท่านก็จะมีโอกาสสังเกตเห็นตามความเป็นจริงได้ดีกว่า Some of the meditators pull the foot backward when he make a step. ผู้ปฏิบัติธรรมบางท่านยกเท้าขึ้นและยกเอ็นไปข้างหลังคือดันไปข้างหลังด้านหลัง To lift your foot, you need not to pull it backward. ในการยกเท้าขึ้นท่านไม่จำอย่างธรรมชาติแต่ควรจะทำแบบเชื่องช้ามาก Then you can be aware of the movement of the foot very well. จะทำให้ท่านสังเกตรู้สึกความเคลื่อนไหวอย่างดีมาก So you can note lifting. ดังนั้นท่านจึงจะสามารถกำหนดยกหนอ Some meditator may note lifting movement repeatedly, about 5 or 6 times, because they stand very long to lift the foot. บางคนอาจจะยืนนานแล้วก็อาจจะกำหนดยก5 ครั้ง So some of the meditators cannot keep their balance when they are standing on a leg very long time. ถ้าท่านยกเท้าขึ้นแล้วกำหนดยาวถึง5 ครั้งนานเกินไปอีกเท้าอีกด้านหนึ่งจะเกิดอยู่ในสภาวะไม่สมดุลคือจะปัดแกว่งและเซคือไปแช่อยู่นาน Because they lost the balance, their concentration also becomes weak. เมื่อเท้าเกิดการเอียงก็จะทำให้เกิดเสียความสมดุลของร่างกายและทำให้สภาวะสมาธินั้นเสียหายและไม่ดี When you push forward your foot, you should push forward, say about a length of a foot, not longer than that. ในการเคลื่อนเท้าไปแต่ละก้าวท่านไม่ควรจะเคลื่อนยาวไปความยาวประมาณ1 ฝ่าเท้าของท่าน If you push forward the foot very long, then you lost your balance, and also your walking is also very awkward and funny. ถ้าท่านก้าวเท้าย่างเท้าไปยาวไปจะทำให้ดูแปลกๆฝืนธรรมชาตินะฮะแล้วก็เสียความสมดุลดูแล้วตลก It's not natural. ไม่ใช่ธรรมชาติ The Buddha doesn't teach us to push the foot forward very long. พระพุทธองค์ท่านไม่ได้สอนในการปฏิบัติให้เคลื่อนเท้าย่างเท้านั้นยาว What the Buddha said is to be aware of the movement of the foot, that's all. พระพุทธองค์ท่านตรัสสอนไว้ว่ามีสติสัมปชัญญะตามรู้อาการเคลื่อนไหวตามความเป็นจริงเท่านั้น So your stepping should be a length of a foot, not longer than that. เท้าของท่านไม่ควรยาวเกิน1 ฝ่าเท้าของท่าน When you put the foot down, your foot should be put flat. ในการเหยียบเท้าลงพื้นนะฮะลงเท้าของท่านควรจะวางแบบราบขนานเสมอพร้อมลงไปทีเดียวไม่ใช่คนละตอนลงไปแบบครั้งเดียวราบขนานลงไป Only when you put down the foot flat, you can feel touching sensation very well. เมื่อท่านวางเท้าเวลาเหยียบเท้าลงแบบราบลงไปครั้งเดียวท่านจะทำให้รู้สภาวะอย่างละเอียดและดี So
So you can observe the touching sensation very well. จะทำให้ท่านเกิดมีความรู้สึกประสาทสัมผัสอย่างดี So please do not lift the foot too high. Do not push it forward too long. If you do that, you are awkward and your walking is funny, as if you are dancing. เพราะฉะนั้นท่านไม่ So you can observe the touching sensation very well. จะทำให้ท่านเกิดมีความรู้สึกประสาทสัมผัสอย่างดี So please do not lift the foot too high. Do not push it forward too long. If you do that, you are awkward and your walking is funny, as if you are dancing. เพราะฉะนั้นท่านไม่ควรยกเท้าสูงเกินไปหรือย่างเท้าไกลเกินไปจะทำให้ท่านเหมือนกับว่าเป็นคนท่าทางตลกสภาวะอยู่ในความไม่สมดุลแล้วมีลักษณะคล้ายคนเต้นระบำเต้นลำ The principle of vipassana meditation is to be aware of whatever naturally arises as it really occurs. กฎเกณฑ์ของวิปัสสนานั้นคือเห็นตามความเป็นจริงจริงๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่เป็นอยู่อย่างนั้นของมันไม่ใช่สร้างขึ้น So in vipassana meditation, you mustn't create any actions or movement so that you can observe it. ในกฎเกณฑ์ของวิปัสสนานั้นท่านไม่ควรสร้างขึ้นเหนี่ยวรั้งขึ้นปรุงแต่งเพิ่มขึ้นที่ไม่ใช่ธรรมชาติ If you slow down your stepping, you can observe the movement of the foot very well, so it must be natural. มันก็ดีเพียงพอถ้าท่านเคลื่อนไหวเชื่องช้าท่านก็จะเห็นกระบวนการต่างๆและเห็นตามความเป็นจริงของธรรมชาตินั่นก็ดีเพียงพอของการเห็นปรากฏการณ์ที่แท้จริง And also, while you are walking, in the walking meditation or walking to any distance, you must be aware of the movement of the foot very well. ไม่ว่าท่านจะเดินจงกรมหรือเดินไปไหนมาไหนท่านควรจะสังเกตและกำหนดรู้อาการของการเคลื่อนไหวให้หมด And a retreat, wherever you go, you must be aware of the movement of the foot, at least left and right. ไม่ว่าท่านจะเคลื่อนไหวไปไหนมาไหนอย่างน้อยท่านควรจะมีสติกำหนดตามรู้อาการขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ Every actions and movements of the bodily phenomena must be aware of as much as possible. อาการประสบการณ์สัมผัสใดๆในร่างกายเกิดขึ้นท่านจะต้องมีสติสัมปชัญญะตามรู้อาการนั้นๆตามความเป็นจริง From the moment you wake up to the moment you go to sleep, you must be aware of each and every actions and movements. เริ่มต้นเมื่อท่านตื่นนอนจนถึงหลับทุกๆขณะท่านจะต้องมีสติสัมปชัญญะตามรู้อาการทั้งหมดให้มากที่สุดเท่าที่มากได้ Some of our meditators when they are about to sit on the seat for meditation, they went to the place where they are to sit quickly, and then when they sat down, they slow down all actions and movements, and very, very slowly they do all these actions and aware of it. It's not systematic. มีท่านพระคุณท่านสังเกตผู้ปฏิบัติธรรมบางคนนะฮะหลังจากเดินจงกรมเสร็จจะรีบเดินไปที่ตัวเองจะนั่งอย่างค่อนข้างเร็วแต่ขณะที่จะลงนั่งนั้นบุคคลผู้นั้นได้เคลื่อนมืออย่างสวยงามท่าทางอย่างยอดเยี่ยมขณะเฉพาะจะนั่งเท่านั้นแต่ขณะจากเดินไปสู่นั่งนั้นไม่ละเอียดแต่เฉพาะนั่งจะมีการลำเคลื่อนอะไรต่างๆพระคุณท่านบอกว่าอันนั้นไม่ใช่ระบบวิปัสสนาที่ดี If you walk
walk to the place where you are to sit, you should be mindful of all the movement of the foot until you have reached the place. วิธีที่ถูกต้องขณะที่ท่านเดินจงกรมอยู่และจะเดินไปนั่งท่านจะต้องมีการต่อเนื่องมีสติกำหนดตามรู้ของการเคลื่อนไหวทั้งหมดจนถึงที่ท่านจะนั่งและกำหนดต่อเนื่องไปจนถึงนั่งลงในทุกขั้นตอน At least you should know three parts of a step when you walk to the place where you are to sit. ก่อนจากเดินไปสู่นั้นอย่างน้อยท่านควรจะใช้3ระยะ Lifting, pushing, dropping, lifting, pushing, dropping, and so on. อาทิเช่นยกหนอย่างหนอเหยียบหนอเป็นต้นอย่างน้อยนะครับคือต้องมีการต่อเนื่องจากเดินไปสู่นั่งสรุป Wherever you go, you must not go unmindfully. ไม่ว่าที่ใดก็ตามที่ท่านจะไปท่านควรมีสติและไม่ควรมีการละเลย Whatever you do, you must not do it unmindfully. ไม่ว่าท่านจะทำอะไรต่างๆนานาก็ตามท่านไม่ควรทำแบบขาดสติ While you are taking bath, while you are washing, while you are eating, while you are drinking, all the actions and movements involved in this act of doing must be observed as it really occurs. ไม่ว่าในอิริยาบถย่อยทั้งวันไม่ว่าจะล้างหน้าอาบน้ำดื่มกินอาการปฏิกิริยาสิ่งต่างๆทั้งวันท่านควรจะมีสติตามรู้ทุกขั้นตอน Yesterday you saw on the TV some meditators taking meal very slowly and mindfully. เมื่อวานนี้ที่มีการเปิดวิดีโอท่านผู้ปฏิบัติธรรมก็ได้สังเกตแล้วใช่ไหมว่าในการรับประทานอาหารนั้นในจอวิดีโอนั้นจะเห็นพระผู้ปฏิบัติธรรมเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้า Mindfulness is the life of a meditator. การมีสติสัมปชัญญะนั้นคือชีวิตจิตใจหัวใจของผู้ปฏิบัติธรรม If a meditator is not mindful of anything at any moment, it means that he is dead. ทุกครั้งที่ผู้ปฏิบัติธรรมขาดสติอุปมาคล้ายว่าบุคคลนั้นตายแล้วเสียไปแล้ว Because the mindfulness, the life of a meditator is not with him. เพราะว่าคือเมื่อขาดสติก็เหมือนเสียชีวิตก็ไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป So meditator must be alive with mindfulness of every movement of body. เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมก็ต้องมีชีวิตอยู่กับการมีสติทุกๆขณะตลอดเวลา When the Buddha teaches Mahasatipatthana Sutra for meditative technique of mindfulness, he teaches us a separate chapter to be aware of all daily activities. พระพุทธองค์นั้นท่านได้สอนในมหาสติปัฏฐานสูตรพระพุทธองค์ท่านได้แยกหมวดหนึ่งในมหาสติปัฏฐานสูตรแยกออกมาต่างหากที่สำคัญ There the Buddha said, Bhikkhande patekande sambhajanakari hoti, alokite vilokite sambhajanakari hoti, samanjite pasarite sambhajanakari hoti, Uchara pasava kame sambhajanakari hoti, Sanghati pada jivara dharane sambhajanakari hoti,
กเตทิเดนิเสเนสุเดอสิเดปิเดไคเดไซเดสัมจนการิโหติกเตทิเดนิเสเนสุเดจากริเตตุนิบาเวสัมจนการิโหติ and so on. No translation. You want me to translate to Pali, sir? พวกท่านจะให้ผมพูดบาลีตามท่านทุกปีท่านก็ล้อเล่นกับผมนะครับเพราะรู้ว่าผมบาลีไม่เป็นนักปฏิบัติ 99% That chapter is known as Sambhajanya Papa. ในบทนั้นเรียก It means สัมปชัญญะ full aware of all actions and movements. คือในความหมายแปลว่ารู้อย่างเต็มเปี่ยมจริงๆของกายและใจ Abhikande patikande samajanakāri hoti means when you go forward, when you go backward, you must be aware of the movement of the foot. ในประโยคนี้แปลว่าไม่ว่าท่านจะไปข้างหน้าหรือถอยไปข้างหลังท่านจะต้องรู้อย่างเต็มเปี่ยมตามความเป็นจริงของการย่าง When you walk to any distance or when you walk back and forth as walking meditation, you should strive your best to perceive each individual movement of the foot very well by observing it attentively. ในขณะที่ท่านเดินจงกรมไปข้างหน้าแล้วเดินหมุนกลับท่านควรจะมีความสนอกสนใจมีพลังในการจ้องจับตามรู้อาการเคลื่อนไหวอย่างละเอียดที่สุดอย่างลึกซึ้ง When you intend to lift the foot, you should note intending. When you lift the foot, you should note lifting. ถ้าขณะที่ท่านอยากจะยกเท้าขึ้นท่านควรจะกำหนดอยากหนอและเมื่อยกก็กำหนดยกหนอ When you intend to push forward, you should know intending. When you push it forward, you should note pushing. In this way, intending, pushing. และในขณะที่ท่านย่างท่านก็ควรจะกำหนดอยากหนอคืออยากย่างนะฮะแต่ไม่ต้องใช้ย่างอยากหนอแล้วกำหนดต่อไปย่างหนอรู้อาการย่าง When you drop the foot down, you should note intention before dropping, noting intending. Then you should note dropping movement. ในขณะที่ท่านจะเหยียบเท้าลงที่พื้นท่านก็กำหนดอยากหนอและต่อมาก็ตามด้วยเหยียบหนอลงไปที่พื้น When the foot touches the floor or the ground, you should note touching. ในขณะที่เท้าของท่านกระทบพื้นท่านก็กำหนดว่าถูกหนอ Before touching, you need not note intention. ขณะที่เท้าจะเหยียบพื้นท่านไม่ต้องกำหนดว่าอยากหนอคือลงหนอนะฮะโทษลงหนอเหยียบหนอแต่ก่อนเหยียบไม่จำเป็นต้องอยากเพราะมันจะถูกแล้ว Because when you drop the foot down, whether you have intention to touch the ground or not, the foot will touch. เพราะฉะนั้นก่อนที่เท้าของท่านฝ่าเท้านั้นจะเหยียบลงไปไม่ว่าท่านจะกำหนดอยากหรือไม่อยากเท้ามันก็จะกระทบพื้นอยู่ดีนั่นเองจึงไม่จำเป็นต้องกำหนดก่อนกระทบพื้นคำว่าอยากไม่จำเป็นต้องใส่แต่อันอื่นใส่นะฮะ So you need not know intention before touch him. ก่อนที่จะเท้ากระทบพื้นสัมผัสพื้นไม่จำเป็นที่จะต้องกำหนดอยากหนอ
After touching is noted, you intend to press your foot. Then you know intending, then pressing or pressure. เพราะฉะนั้นก่อนที่เท้าเมื่อถูกนะฮะก็อย่างหนอแล้วกดหนอ Only you have placed the front foot very well. You should begin to lift the heel of the back foot. ในเท้าข้างหน้าที่ท่านเหยียบลงไปนะฮะต้องเหยียบอย่างสนิทก่อนนะฮะมิฉะนั้นเท้าอันจะขึ้นมาต้องเหยียบให้เสร็จสิ้นก่อน While you are pressing the front foot, you should not lift the foot, the heel of the back foot. เพราะว่าคือสรุปคือเมื่อเท้าวางลงแล้วนะฮะเท้าอีกด้านหนึ่งอย่าเพิ่งยกขึ้นอย่าไปเกิดขึ้นพร้อมกันให้เสร็จสิ้นอันใดอันหนึ่งก่อน Only you have pressed the front foot very well. Only after you have pressed the front foot very well, you should begin to lift the heel of the back foot. จนกระทั่งเมื่อท่านวางเท้าเหยียบเท้าลงไปอย่างเรียบร้อยแล้วสมบูรณ์แล้วจึงจะเริ่มยกเท้าอีกข้างหนึ่ง There are some meditators who lift the heel of the foot before he had pressed the front foot very well. มีผู้ปฏิบัติธรรมบางคนคือไปยกเท้าขึ้นก่อนนะฮะคือเท้าอีกข้างหนึ่งกระดกขึ้นมายังไม่สิ้นสุดในการวางเท้าก็ไปกระดกอีกเท้าหนึ่งขึ้นมา Then when he about to note lifting of the back foot is half lifted already. ก็เมื่อเท้ายังไม่ทันเหยียบสนิทเลยอีกเท้าหนึ่งก็ด้านเท้าด้านหลังก็ลอยขึ้นมาเรียบร้อยแล้วคือไปทำพร้อมกัน That is not the right way of walking meditation. ท่านไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องในการเดินจงกรมคือสรุปคือวางให้สนิทก่อนให้เรียบร้อยอีกเท้าด้านหลังถึงจะยกขึ้น So to check the lifting of the heel of the back foot, you should know intention before lifting. ในการแก้ปัญหาที่จะไม่ให้เท้าซึ่งอยู่ด้านหลังลอยขึ้นมาท่านใช้การกำหนดอยากหนอนั้นๆจะทำให้ไม่มีเกิดการเผลอ In this way you note intending lifting, intending pushing, intending dropping, touching, intending pressing, and so on. ก็ลักษณะคือระยะที่5ระยะที่6อยากหนอยกส้นหนอยกหนออยากหนอย่างหนออยากหนอลงหนอถูกหนออยากหนอกดหนอเพราะฉะนั้นก็ประมาณระยะที่5ที่6ที่พระคุณเจ้าได้อธิบายไป But you have to slow your step so that you can observe these movements. ท่านจะต้องเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้ามากท่านจึงจะรู้สึกเข้าใจการเคลื่อนไหวอย่างแท้จริง Be careful not to lift too high, not to push it forward too long, so that you should not be awkward. อย่าโปรดอย่าได้ยกเท้าสูงเกินไปแล้วย่างยาวเกินไปจะดูทำให้ท่านลักษณะแปลกๆผิดปกติฮะผิดท่าธรรมชาติแล้วก็แปลกๆ Please be careful the principle of Vipassana meditation. โปรดระวังกฎเกณฑ์ของวิปัสสนา The principle of Vipassana meditation is being aware of natural processes. วิปัสสนากฎเกณฑ์คือรู้เข้าใจปรากฏการธรรมชาติตามความเป็นจริงคือใช้ธรรมชาติเข้าใจธรรมชาติ So your stepping must be natural. การเดินจะต้องเป็นธรรมชาติ And the sitting too, and the beginning of the practice,
For some of the meditators, abdominal movement may not be distinct enough to note. ในเบื้องต้นนั้นในการนั่งวิปัสสนาผู้ปฏิบัติธรรมบางท่านอาจจะไม่รู้สึกเห็นพองหนอยุบหนอชัดเจนคือเห็นไม่ชัด If he is not able to observe the movement of the abdomen very well, sometimes he may make the breathing vigorous, or he may breathe quickly or rapidly. He must not do that. If he do that, he get tired in a short time. ในการปฏิบัติธรรมบางคนผู้ปฏิบัติธรรมบางคนอาจจะหาพองหนอยุบหนอไม่เจอคือพองหนอยุบหนอไม่มีหรือไม่ชัดเจนก็เกิดการไปหายใจบังคับบัญชาขึ้นหายใจแรงขึ้นกระตุ้นขึ้นหรือไปผลักดันเปลี่ยนแปลงการหายใจอันนั้นไม่ดี So breathing must be normal and natural. ในการหายใจนั้นควรจะเป็นไปอย่างธรรมชาติของมัน If you do not find the movement distinct, then you should put your both hands upon the movement of the abdomen. ถ้าท่านไม่สามารถรู้สึกการเคลื่อนไหวของพองหนอยุบหนออย่างชัดเจนหรือไม่เห็นท่านก็อาจสามารถใช้มือของท่านไปประกบวางบนแผ่นท้องของท่านบริเวณหน้าท้อง When you put both of your hands on the area of the navel, then when the abdomen rises, it feels your hand feels it. When it falls, your hand feels it. Then you can note the rising falling. ในการที่ท่านใช้มือสองด้านไปจับวางบนบริเวณแผ่นท้องหน้าท้องของท่านจะทำให้ท่านเกิดประสบการณ์สัมผัสรู้สึกอย่างดีชัดเจนของการเคลื่อนไหวพองหนอยุบหนอ Though you put a strenuous effort to note this abdominal movement, if it's not distinct enough, you have alternatives. ในการที่ท่านเมื่อมีความพยายามอย่างแรงกล้าแล้วในการตามรู้พองหนอยุบหนออย่างเต็มที่โดยใช้มือแล้วความพยายามแล้วแต่ก็ยังไม่ชัดเพราะคุณท่านก็บอกว่ามีสิ่งที่ทดแทนได้ Instead of contemplating rising falling movement, you should observe sitting posture and 2 points of touching sensation. ในการแทนค่าโดยไม่กำหนดพองหนอยุบหนอสิ่งที่แทนค่าคือนั่งหนอถูกหนอ2 จุด with eraser When you look at your sitting posture, you are aware of you are sitting. Then you note sitting. Then you should know any 2 points of touching which are predominant than the other things. หลักการมีดังนี้คือเมื่อพองหนอยุบหนอไม่ชัดท่านก็กำหนดนั่งหนอคือรู้สึกในอาการนั่งถูกหนอ2 จุดในบริเวณที่มีการเด่นชัดคือเลือกไม่ได้อันไหนที่คุณชัดนะฮะชัดเจนที่มีการกระทบในร่างกายเช่นบริเวณเท้าฝ่าเท้าหรือก้นขอประทานโทษนะฮะที่มีอาการชัดนั่งหนอถูกหนอจุดกระทบนั้นเลือกอันที่มีปรากฏการณ์ที่ชัดสำหรับท่าน Any 2 points of touching which is more predominant than the other thing must be observed. ก็คือสรุปอีกครั้งหนึ่งจุดกระทบ2 จุดนั้นต้องเป็นจุดที่มีความชัดเจนมากกว่าอันอื่น
There are many touching points when you sit on your cushion or on your seat. Out of those many touching points, you should choose the most prominent 2 points of touching. เพราะฉะนั้นในขณะที่ท่านนั่งวิปัสสนานั้นมีจุดกระทบหลายอันคือมีเยอะนะที่ท่านสามารถจะเลือกได้ท่านควรจะเลือกอันที่ท่านเห็นว่ามีความชัดเจนสำหรับท่านในขณะนั้น In this way you have alternatives to note. ดังนั้นท่านมีสิ่งทดแทนพองหนอยุบหนอถ้าพองหนอยุบหนอไม่ชัดท่านก็กำหนดนั่งหนอถูกหนอถูกหนอ As to the chapter on daily activities, I will continue the following day. Now it's enough for us. 1 hour was talking. ในการที่พระคุณท่านบอกว่าในเรื่องอิเลียบทย่อยอิสิสังวรพระคุณท่านจะขอบรรยายธรรมะในวันต่อไปครับ May all of you rightly understand the systematic and methodical practice of vipassana meditation and achieve your goal. พระคุณท่านอวยพรให้ผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านว่าขอให้ท่านจงได้มีความเข้าใจในกฎเกณฑ์ระเบียบระบบการต่างๆของวิปัสสนาอย่างถูกต้องและประสบความสำเร็จเป้าหมายของท่านสาธุสาธุสาธุ Today is loud as that. Today you are very powerful. วันนี้ท่านรู้สึกมีพลังมากขึ้นกว่าเมื่อวานในการกำหนดบริกรรม Sadhu is very loud. สาธุของท่านวันนี้มีแรงพลังดีขึ้น Tomorrow our Dhamma talk is 6 to 9. 6 to 9 6 to 7. 6 to 7. พรุ่งนี้นะฮะ Yes. จะมีการบรรยายธรรมะ6 โมงเย็นถึง 7 โมงเย็น You got the list? Now we should continue our Dhamma talk.